สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นโฮก้านะครับโอเดโอเดชาเลนเจอร์ ATR 6นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่กึ่งเทลกึ่งถนนนะครับหรือเรียกว่าออโตเรสได้เลยนะครับตัวนี้นะครับมาด้วยสีเทาส้มเหลืองนะครับไซส์ 40.5 25.5 นะครับเป็นรองเท้าอเนกประสงค์คู่หนึ่งนะครับไม่ว่าลูกค้าจะใส่ทำงานนะครับหรือใส่ออกวิ่งเทลวิ่งกึ่งถนนถนนลูกรังนะครับหรือถนนลาดยางนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำนะครับตัวนี้ไม่เหมาะกับการวิ่งลู่เลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ลู่เสียหายได้นะครับนี่ครับสภาพใหม่มากครับใหม่กิบเลยนะครับโฮก้า ATR 6หรือว่าปัจจุบันนี้หายยากมากเลยนานๆทีจะหลุดมาสักคู่นะครับนี่ครับแล้วก็มาแล้วก็สภาพกริบเลยนะครับนี่ครับซอฟเดิมทุกอย่างเดิมๆนะครับไซส์นะครับ40-25.5นะครับนี่ครับผมนี่ครับของแท้ 100% นะครับเพจเรามีนโยบายว่าต้องแท้เท่านั้นนะครับไม่แท้จะไม่เอามาเลยนะครับเป็นงานหัวสุดตู้ US นะครับดูนะครับเรื่องความใหม่นะครับเรื่องความไว้วางใจเรามีให้กับลูกค้าแน่นอนครับต้องได้สินค้าสภาพดีที่สุดนะครับแล้วก็สภาพใหม่ตรงปกนะครับเนาะรีวิวจากสินค้าจริงเท่านั้นนะครับนี่ครับผมบอดี้ด้านบนนะครับจะเป็นผ้าตะข่าย1ชั้นนะครับแล้วก็ด้านในนะครับจะเป็นผ้าแบบเขาเรียกว่าให้มันเหนียวด้านนอกให้มันเหนียวนะครับข้างในเป็นผ้าตะข่ายก็คือว่าเหนียวหมายถึงว่าเวลาเตะหินเตะเศษดินเศษหินนะครับก็จะไม่ชำรุดง่ายจะขาดยากมากๆครับมีความทนทานสูงนี่ครับตัวฮิวด้านหลังนะครับก็มีความนุ่มนะครับมีฟองน้ำแล้วก็มีตัวฮิวแบบนี้นะครับเอาไว้ใส่เอาไว้ฮิวเวลาใส่วิ่งเสร็จนะครับเวลาเราเปลี่ยนรองเท้าเนาะนะครับผมนี่ครับเรื่องความใหม่นะครับดูนะครับนี่ครับใหม่กิ๊บเลยนะครับและราคาไม่แรงนะครับจับต้องได้นะครับมือหนึ่ง 5,900 แต่ว่าลูกค้าสามารถจับต้องได้ในระดับพันกลางๆถือว่าเบามากๆครับอย่างไรนะครับฝากรองเท้ากึ่งเทลกึ่งถนนนะครับรองเท้าที่ใส่ทำงานได้ใส่ลุยป่าต่างๆที่ไม่หนักหนาได้นะครับสบายๆเลยนะครับมีความทนทานสูงนะครับตัวพื้นนะครับก็ทำมาจากยางค่อนข้างหนานะครับแต่ตัวเนี้ยตรงเนี้ยจะสึกหรอง่ายนะครับเวลาลูกค้าเอาไปใช้แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับก็ส่วนนี้เอาไว้อุบเขาเรียกว่ารองรับกลางเท้าอยู่แล้วนะครับไม่ได้ส่วนหลักจริงๆส่วนหลักคือส่วนที่เป็นยางมีความหนานะครับนี่ครับนี่ครับสวยมากๆครับนี่ครับถ้าเกิดมันมีร่องรอยการใช้งานบริเวณตรงนี้จะสึกหรอไปหมดแล้วนะครับแต่ตัวนี้คือใหม่มากลูกค้าเหมือนซื้อมือหนึ่งไปเลยนะครับในราคาที่เบาหวิวเลยครับซอฟต์เดิมนะครับเชือกเดิมทุกอย่างเดิมสภาพสวยงามอย่างไรฝากคู่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ